ญานาคได้สำรอกลูกออกมาเป็นไข่1 ฟองและได้พ่นพิษรอบๆไข่เพื่อไม่ให้สัตว์มาทำร้ายจนมีคางคกตัวใหญ่หิวโซมาเขมือบกินไข่ของพญานาคลงไปในท้องและได้ตายในทันทีไข่ในท้องของคางคกก็ได้ฟักเป็นหญิงสาวตัวน้อยสุดน่ารักเรื่องราวจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะในอดีตเมื่อนานมาแล้วณนครบาดาลอันเป็นเขตปกครองของพญานคราชผู้ที่คอยดูแลเหล่าพญานาคพญานคราชนั้นมีธิดาที่สิริโฉมงดงามมากนางว่าสมุทรมาลาซึ่งเป็นธิดาคนเดียวของพญานคราชสมุทรมาลาเนี่ยถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีและไม่เคยออกไปนอกเมืองบาดาลเลยนะคะเมื่อเวลาผ่านไปกระทั่งถึงวัยที่นางจะต้องมีคู่ครองนางสมุทรมาลาก็เกิดนึกอยากจะออกจากเมืองบาดาลขึ้นไปเที่ยวเล่นบนเมืองมนุษย์แต่พญานคราชผู้เป็นพ่อและมเหสีได้สั่งห้ามเอาไว้และสั่งให้พญานาคพี่เลี้ยงคอยดูแลไม่ให้คลาดสายตาเพื่อไม่ให้พระธิดาขึ้นไปยังเมืองมนุษย์โดยเด็ดขาดเนื่องจากกลัวว่าจะถูกพญาครุฑศัตรูเก่าของเหล่าพญานาคจับตัวไปได้แต่ด้วยความดื้อรั้นของนางสมุทรมาลานางเนี่ยก็แอบสายตาของเหล่าพี่เลี้ยงหนีขึ้นไปโลกพิภพจนได้นางสมุทรมาลาได้จำแรงกายเป็นหญิงสาวงดงามมากและเดินเที่ยวเล่นอยู่ในป่าตามลำพังอย่างเพลิดเพลินขณะนั้นเองก็มีลูกเทวดาตนหนึ่งเห็นความงามของนางก็มีใจหลงรักรุกขเทวดาตนนั้นจึงจำแรงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามลงมาพูดคุยเกี่ยวพาราสีกับนางสมุทรมาลาทั้งสองต่างรักและมีใจต่อกันจนในที่สุดรุกขเทวดาหนุ่มก็ได้นางสมุทรมาลามาเป็นเมียและอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในป่าแห่งนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งพระอินทร์ได้ทราบเรื่องและเห็นว่ารุกขเทวดาเอาแต่มัวเมาในความรักไม่ทำหน้าที่พิทักษ์ป่าตามที่ได้รับมอบหมายจึงทำการลงโทษรุกขเทวดาตนนั้นโดยเนรเทศให้ออกจากป่าหิมพานต์ทำให้นางสมุทรมาลาต้องอยู่อาศัยในป่าเพียงลำพังซึ่งในตอนนี้นางสมุทรมาลานั้นก็ได้ตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะนางสมุทรมาลาเนี่ยก็รู้สึกหวาดกลัวมากๆที่จะต้องหลบซ่อนจากพญาครุฑและอันตรายต่างๆเพียงลำพังครั้นจะอุ้มท้องกลับไปสู่เมืองบาดาลก็เกรงว่าพญานคราชผู้เป็นพ่อจะลงโทษนางจึงตัดสินใจสำรอกลูกในท้องออกมาเป็นไข่1 ฟองและพ่นพิษพญานาครอบๆไข่ใบนั้นเพื่อไม่ให้ถูกทำลายได้แล้วใช้ผ้าสบายของตนห่อไข่ฟองนั้นเอาไว้พร้อมกับถอดแหวนวิเศษนคราชวางไว้ให้ลูกด้วยแล้วนำไปซ่อนไว้ในพงหญ้าริมหนองน้ำจากนั้นนางสมุทรมาลาก็ว่ายน้ำกลับไปอยู่เมืองบาดาลตามเดิมไม่นานก็มีคางคกตัวใหญ่ตัวหนึ่งซึ่งกำลังหิวมากๆเดินผ่านมาเห็นไข่ฟองนั้นพอดีนะคะด้วยความหิวโซคางคกตัวนั้นจึงเขมือบเอาไข่ของพญานาคลงไปในท้องแต่ทันทีที่คางคกกลืนไข่พญานาคเข้าไปพิษของพญานาคเนี่ยก็ทำให้คางคกตัวนั้นถึงแก่ความตายในทันทีเลยล่ะค่ะซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ไข่ฟองนั้นกำลังจะฟักตัวพอดีนะคะเปลือกไข่แตกออกภายในท้องของคางคกก็มีเด็กหญิงผู้น่ารักหน้าตาน่าเอ็นดูคนหนึ่งเด็กน้อยเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่ในท้องของคางคกเรื่อยมาด้วยความเข้าใจว่าคางคกที่ตายนั้นเป็นแม่ของตนซึ่งใกล้ๆหนองน้ำแห่งนั้นก็มีชายชราชื่อว่าตาโถถาดและยายกาวันอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กริมหนองน้ำทั้งสองนั้นมีฐานะยากจนมากๆลูกหลานก็ไม่มีนะคะต้องเก็บผักหาปูหาปลา
มาเลี้ยงชีวิตกันตามลำพังซึ่งมีอยู่วันหนึ่งสองตายายเนี่ยได้ไปที่หนองน้ำและช่วยกันหาปลาในหนองน้ำแห่งนั้นตั้งแต่เช้าจนค่ำก็ไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะคะเห็นแต่ซากคางคกที่นอนตายอยู่ริมหนองน้ำสองตายายเนี่ยก็เลยโยนทิ้งไปแต่จู่ๆก็มีเสียงเหมือนกับเด็กหญิงตัวน้อยดังออกมาจากซากคางคกบอกกับสองตายายว่าช่วยเก็บหนูไปเลี้ยงด้วยเถิดสองตายายก็ตกใจมากเลยนะคะและก็เกิดความสงสารเห็นว่าซากคางคกนั้นพูดภาษาคนได้จึงนำเอาซากคางคกนั้นกลับไปเลี้ยงดูที่กระท่อมวันนั้นสองตายายไม่มีอาหารเย็นเลยนะคะทั้งสองจึงชวนกันไปเก็บผักจากข้างรั้วหวังจะนำมาต้มแกงกินตามมีตามเกิดเพราะว่าวันนี้สองตายายหาปลาไม่ได้เลยนะคะเด็กหญิงตัวน้อยที่เป็นลูกของพญานาคเนี่ยเมื่อเห็นดังนั้นก็สงสารตากับยายจึงออกมาจากซากคางคกแล้วใช้แหวนวิเศษที่แม่ทิ้งไว้เนรมิตข้าวปลาอาหารมากมายล้วนมีแต่ของดีๆขึ้นมาเพื่อให้สองตายายได้กลับมากินแล้วก็รีบกลับเข้าไปหลบในซากคางคกเหมือนเดิมเมื่อสองตายายกลับมาถึงกระท่อมและได้เห็นอาหารมากมายก็ตกใจมากๆเลยนะคะและก็สงสัยว่าใครกันที่นำอาหารเหล่านี้มาให้กระทั่งวันรุ่งขึ้นสองตายายเนี่ยก็แกล้งทำทีว่าจะออกไปหาผักหาปลาตามปกติแล้วสองตายายเนี่ยก็แอบเดินย่องกลับมากระท่อมเพื่อมาแอบดูทำให้ทั้งสองเนี่ยได้รู้ความจริงว่ามีเด็กสาวสุดน่ารักอยู่ภายใต้ซากคางคกตัวนั้นสองตายายก็รีบเข้ามาหาเด็กน้อยคนนั้นพร้อมกับอ้อนวอนให้เด็กน้อยออกมาจากซากคางคกแต่เด็กน้อยลูกพญานาคก็ไม่ยอมออกมานะคะเพราะยังคงอาลัยอาวรณ์กับซากคางคกตัวนั้นและได้ขอตากับยายว่าขออาศัยอยู่ในซากคางคกต่อไปสองตายายนั้นก็เห็นใจจึงไม่ขัดใจหลานน้อยนะคะเด็กหญิงตัวน้อยลูกของพญานาคก็ได้อาศัยอยู่ในซากคางคกนั้นต่อไปและก็ได้ออกมาช่วยงานตากับยายบ้างพอช่วยเสร็จนางก็จะกลับไปในซากคางคกตามเดิมจนเวลาผ่านไป15 ปีเด็กหญิงตัวน้อยก็เติบโตเป็นสาวมีรูปร่างหน้าตางดงามมากๆผิวพรรณเนี่ยขาวเนียนเหมือนแสงอาทิตย์ยามอุทัยตากับยายจึงได้ตั้งชื่อให้ว่าอุทัยและก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะที่วัดเนี่ยจัดงานบุญครั้งใหญ่คนในหมู่บ้านเนี่ยต่างพากันไปฟังเทศน์ทำบุญกันมากมายเลยนะคะนางอุทัยเองเนี่ยก็คิดอยากไปทำบุญด้วยจึงได้ขอตากับยายให้พานางไปทำบุญที่วัดและนางอุทัยก็ได้เนรมิตดอกไม้ธูปเทียนแล้วให้ตากับยายพาไปที่วัดเมื่อนางเดินผ่านผู้คนไปเนี่ยความงามของนางก็เป็นที่ล่ำลือและสะกดทุกสายตาของผู้ที่ได้พบเห็นโดยเฉพาะหนุ่มๆซึ่งในครั้งนั้นเจ้าชายสุทธราชกุมารโอรสของพระเจ้าการพและพระนางกาวินซึ่งเป็นเจ้าผู้ปกครองเมืองได้มาเที่ยวงานบุญที่วัดด้วยเช่นกันเมื่อเจ้าชายเนี่ยเห็นนางอุทัยก็เกิดหลงรักและมองนางไม่คลาดสายตาเลยล่ะค่ะจนกระทั่งนางอุทัยเดินทางกลับเจ้าชายเนี่ยก็สั่งทหารไปตามสืบเรื่องราวของหญิงสาวที่พบทันทีเมื่อเหล่าทหารของเจ้าชายตามนางอุทัยมาจนถึงกระท่อมหลังเล็กนางอุทัยที่เห็นว่ามีคนตามตนมาจึงรีบเข้าไปหลบในซากคางคกทันทีเมื่อเหล่าทหารมาถึงกระท่อมก็ได้พบเห็นแค่เพียงสองตายายทหารจึงได้ถามสองตายายว่าพบเห็นหญิงงามเดินผ่านมาทางนี้ไหมสองตายายนั้นไม่ยอมบอกความจริงนะคะเหล่าทหารจึงได้ข่มขู่ตายายว่าให้บอกความจริงและบอกสองตายายว่าเจ้าชายสุทธราชกุมารนั้นต้องการตัวหลานสาวของตายายไปเป็นชายาสองตายายนั้นรู้สึกโกรธมากๆเลยนะคะที่ทหารของเจ้าชายมาแสดงอำนาจข่มขู่จึงบอกกับพวกทหารไปว่าตนจะยอมยกหลานสาวให้ก็ต่อเมื่อเจ้าชายสามารถสร้างสะพานเงินสะพานทอง
จากวังมาสู่ขอหลานสาวที่หน้าบ้านของตนได้เท่านั้นเหล่าข้าราชบริพารและทหารจึงได้นำคำของสองตายายไปบอกแก่เจ้าชายที่วังทำให้พระเจ้าการพผู้เป็นบิดาของเจ้าชายเนี่ยโกรธมากๆเลยนะคะเมื่อได้ทราบเรื่องนี้และต้องการจะจับสองตายายนั้นมาประหารชีวิตโทษฐานที่ลบหลู่เกียรติยศของตนแต่เนื่องด้วยพระมเหสีเป็นคนมีจิตใจเมตตาจึงได้ห้ามปรามเอาไว้กลัวว่าจะกลายเป็นข้อคอรหาของชาวเมืองได้ด้วยเหตุว่าลูกชายของตนไปขอลูกหลานชาวบ้านเขาไม่ยอมยกให้แล้วพาลหาเรื่องประหารเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องท้าวการพเนี่ยจึงได้คิดหาวิธีแก้เผ็ดเอาคืนสองตายายด้วยการมีรับสั่งให้ตายายนั้นสร้างตำหนักเงินตำหนักทองเพื่อรอรับเสด็จจากเจ้าชายภายใน7 วันหากสร้างเสร็จไม่ทันแล้วก็จะต้องได้รับโทษอย่างหนักเมื่อสองตายายทราบดังนั้นก็คิดหนักเลยล่ะค่ะจะเอาเงินมาจากไหนมาสร้างตำหนักเงินตำหนักทองทางด้านนางอุทัยเนี่ยก็เห็นว่าสองตายายกำลังจะเดือดร้อนเพราะตนในตอนกลางดึกคืนหนึ่งก่อนจะถึงกำหนดครบ7 วันนางอุทัยจึงได้ออกจากซากคางคกและใช้แหวนวิเศษของพญานาคเนรมิตปราสาทเงินปราสาททองขึ้นมาเสร็จในชั่วพริบตาทางด้านเจ้าชายสุทธราชกุมารก็มีใจรักนางอุทัยมากมายและต้องการนางอุทัยมาเป็นชายามากๆเลยนะคะแต่เนื่องด้วยว่านครการพเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยมีเงินทองพอที่จะสร้างสะพานเงินสะพานทองไปจนถึงกระท่อมของสองตายายได้เจ้าชายจึงได้อธิษฐานต่อเทพยดาบนสวรรค์ว่าหากทั้งสองนั้นเป็นเนื้อคู่กันก็ขอให้ความรักของทั้งสองนั้นสมหวังซึ่งคำอธิษฐานนั้นก็ได้ไปถึงพระอินทร์บนสวรรค์นะคะพระอินทร์นั้นเห็นว่าทั้งสองเนี่ยเป็นเนื้อคู่และสร้างสมบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนพระอินทร์จึงได้ลงมาช่วยเนรมิตสะพานเงินสะพานทองให้ตามที่เจ้าชายสุทธราชกุมารอธิษฐานขอจนแล้วเสร็จภายในชั่วข้ามคืนเมื่อถึงรุ่งเช้าพระเจ้าการพก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ามีสะพานเงินสะพานทองนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนและพระเจ้าการพเนี่ยเห็นว่าทั้งสองต่างเป็นผู้มีบุญญาธิการเสมอกันคิดว่าคงเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆจึงได้จัดพิธีอภิเษกสมรสให้นางอุทัยเป็นราชเทวีของเจ้าชายสุทธราชกุมารอย่างสมพระเกียรติท่ามกลางความยินดีของประชาชนในเมืองนางอุทัยเทวีได้เข้ามาอยู่ในราชวังกับเจ้าชายอย่างมีความสุขเจ้าชายนั้นรักนางอุทัยเทวีมากๆเลยนะคะนางอุทัยเทวีเนี่ยได้เนรมิตสระน้ำไว้ริมพระราชวังเพื่อใช้เป็นที่ส่งน้ำเนื่องจากนางอุทัยเทวีเนี่ยชอบเล่นน้ำมากๆเพราะนางมีเชื้อสายนาคราชและทั้งสองก็ได้อยู่ร่วมกันในวังอย่างมีความสุขแต่เรื่องมันไม่จบอยู่แค่นี้นะคะจนกระทั่งวันหนึ่งพระเจ้าการพได้รับราชสารจากพระเจ้ากัญจราษฎร์ผู้ปกครองเมืองจุลนครซึ่งเป็นพระสหายที่เคยให้สัญญากันไว้ว่าเมื่อพระราชบุตรและพระราชธิดาของทั้งสองถึงวัยครองเรือนนั้นก็จะให้อภิเษกสมรสกันแต่เหตุการณ์นั้นมันผ่านมาเนิ่นนานถึง15 ปีจนพระเจ้าการพนั้นลืมเลือนไปแล้วซึ่งข้อความในราชสารนั้นก็เป็นการทวงถามถึงงานอภิเษกของเจ้าชายและเจ้าหญิงของทั้งสองเมืองพระเจ้าการพเนี่ยเครียดมากๆเลยนะคะที่ลืมว่าตนนั้นสัญญาไว้กับสหายเมื่อ15 ปีก่อนพระเจ้าการพเนี่ยจึงขอให้เจ้าชายสุทธราชกุมารไปอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันนาผู้เป็นคู่มั่นหมายเนื่องด้วยเกรงว่าหากผิดใจกับพระเจ้ากัญจราษฎร์อาจจะเกิดศึกสงครามได้ซึ่งเมืองกาลพเป็นเมืองที่เล็กกว่ามากย่อมเสียเปรียบและเกรงว่าจะสู้ศึกไม่ไหวเจ้าชายสุทธราชกุมารเนี่ยก็เป็นห่วงอาณาประชาราษฎร์จะเดือดร้อนจึงได้รีบนำความไปปรึกษากับนางอุทัยเทวีว่าควรจะทำเช่นไรนางอุทัยเทวีก็เชื่อมั่นในความรักของเจ้าชายสุทธราชกุมารและเห็นแก่บ้านเมือง
ก็เลยอนุญาตให้สามีไปอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันนาตามข้อผูกมัดของสองเมืองเจ้าชายสุทธราชกุมารก็เกรงว่านางอุทัยเทวีจะคิดถึงตนมากเลยได้ให้ช่างฝีมือดีปั้นรูปเหมือนของตนไว้ให้นางอุทัยเทวีดูต่างหน้าและเจ้าชายก็นำรูปปั้นนางอุทัยเทวีเนี่ยไปยังเมืองจุลโลมนครด้วยเพื่อเป็นที่ระลึกให้ตนเนี่ยหายคิดถึงพร้อมทั้งยังรับสั่งอีกว่าอีกไม่นานจะกลับมาหานางเช่นเดิมจากนั้นเจ้าชายสุทธราชกุมารก็ออกเดินทางไปยังเมืองจุลโลมนครเพื่ออภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงฉันนาด้วยความจำเป็นหลังจากอภิเษกกับเจ้าหญิงฉันนาแล้วเนี่ยเจ้าชายสุทธราชกุมารก็ไม่ได้สนใจใยดีเจ้าหญิงฉันนาเลยนะคะด้วยมีใจรักที่มั่นคงต่อนางอุทัยเทวีวันๆก็คอยแต่กอดแต่หอมรูปปั้นนางอุทัยเทวีทำให้เจ้าหญิงฉันนาเกิดความน้อยใจเป็นอย่างมากและเมื่อได้ทราบความจริงจากข้าหลวงคนสนิทว่ารูปปั้นนั้นคือรูปปั้นของนางอุทัยเทวีผู้เป็นชายาก่อนตนยิ่งทำให้เจ้าหญิงฉันนาเนี่ยโกรธแค้นและริษยาเจ้าหญิงฉันนาจึงสั่งให้ทหารนำรูปปั้นของนางอุทัยเทวีไปทิ้งน้ำเพื่อให้เจ้าชายสุทธราชกุมารลืมนางอุทัยเทวีแต่กลับไม่เป็นไปตามที่เจ้าหญิงคิดนะคะเพราะเจ้าชายสุทธราชกุมารนั้นยิ่งคิดถึงและคร่ำครวญหาถึงแต่นางอุทัยเทวีมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะมิหนำซ้ำยังพลอยโกรธเคืองเจ้าหญิงฉันนามากขึ้นทำให้หมางมึนยิ่งกว่าแต่ก่อนเจ้าหญิงฉันนาเนี่ยก็ยังไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำให้เจ้าชายเนี่ยมารักตนให้ได้นะคะเจ้าหญิงจึงหันมาสร้างความดีเพื่อเอาชนะใจเจ้าชายบ้างแต่ก็ไม่เป็นผลอะไรเลยนะคะนี่แหละนะถ้าเขาไม่รักทำดีให้ตายเขาก็ไม่รักสุดท้ายเจ้าหญิงฉันนาจึงหันไปพึ่งมนต์ดำเจ้าหญิงเนี่ยได้จ้างให้สองตายายผู้วิเศษให้ไปล่อลวงและจับเอานางอุทัยเทวีเนี่ยมากักขังไว้สองตายายผู้วิเศษจึงได้ขี่เรือยนต์เหาะมาหานางอุทัยเทวีถึงเมืองการบแล้วก็ล่อลวงนางอุทัยเทวีว่าเจ้าชายสุทธราชกุมารให้มารับไปอยู่ด้วยกันซึ่งนางอุทัยเทวีก็หลงเชื่อนั่งเรือไปกับสองตายายนะคะเมื่อมาถึงเมืองจุลโลมนครนางอุทัยเทวีเนี่ยก็ถูกจับตัวไปพบกับเจ้าหญิงฉันนาในวังและด้วยความแค้นเจ้าหญิงฉันนาจึงสั่งให้ทหารเฆี่ยนนางอุทัยเทวีจนสลบแล้วให้สองตายายผู้วิเศษนำร่างของนางอุทัยเทวีไปทิ้งในแม่น้ำเพราะเข้าใจว่านางอุทัยเทวีนั้นได้ตายไปแล้วเนื่องด้วยว่านางอุทัยเทวีมีเชื้อสายนาคราชพอร่างกายของนางถูกน้ำนางก็ฟื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะระหว่างนั้นเองมีแม่ค้าขายขนมพายเรือผ่านมาพอดีเห็นนางอุทัยเทวีก็สงสารจึงช่วยนางเอาไว้และพาไปเลี้ยงดูไว้ที่บ้านของตนซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำนางอุทัยเทวีเนี่ยก็รู้สึกซึ้งใจมากๆจึงได้อาสาพายเรือขายขนมแทนแม่ค้าเป็นการตอบแทนโดยนางอุทัยเทวีได้แปลงกายเป็นหญิงชราแต่มีผมที่ดกดำสนิทแล้วนางก็พายเรือไปขายขนมแถวท่าน้ำพระราชวังของเจ้าหญิงฉันนาซึ่งระหว่างนั้นเจ้าหญิงฉันนาก็กำลังได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับนางอุทัยเทวีนะคะทำให้ผมของเจ้าหญิงนั้นงอกขาวโพลนทั้งหัวทั้งที่ยังสาวอยู่แท้ๆซึ่งเหล่าข้าราชบริพารได้ให้หมอหลวงที่เก่งมารักษาแต่รักษายังไงก็ไม่หายสักทีจนกระทั่งวันหนึ่งนางข้าหลวงคนสนิทของเจ้าหญิงได้พบกับหญิงชราขายขนมหน้าวังซึ่งยังมีผมดกดำทั้งที่แก่มากแล้วนางข้าหลวงจึงพามาเข้าเฝ้าเจ้าหญิงฉันนาเพื่อให้ช่วยรักษาหญิงชราเนี่ยจึงบอกกับเจ้าหญิงว่าให้โกนผมทั้งหัวออกและเอาปลาร้าพอกจนทั่วแล้วใช้หม้อดินครอบเอาไว้บอกว่าเป็นสูตรยาวิเศษต้องพอกไว้7 วันเมื่อครบ7 วันแล้วค่อยเอาหม้อที่ครอบไว้ออกทุกคนคิดว่านี่คือการรักษาหรือดองปลาร้าเพิ่มคะเนี่ยเจ้าหญิงฉันนาเนี่ยก็เชื่อนะคะ
แล้วก็ทำตามที่หญิงชราบอกทุกอย่าง แต่เนื่องด้วยว่าตอนที่โกนผมนั้นมีแผลที่ถูกมีดโกนผมบาดทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเจ้าหญิงทำให้เจ้าหญิงล้มป่วยลงและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งยังไม่ถึง7 วันเลยอะทางด้านเจ้าชายสุทธราชกุมารก็ได้บวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าหญิงฉันนาด้วยเมื่อศึกออกมาแล้วจึงได้กราบลาพระเจ้ากัญจราชเพื่อกลับไปยังเมืองการบของตนตามเดิมเมื่อเจ้าชายกลับมาถึงเมืองการบพระเจ้าการบก็ได้มอบราชสมบัติให้กับเจ้าชายสุทธราชกุมารและนางอุทัยเทวีขึ้นปกครองบ้านเมืองแทนนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองสืบมาก็จบไปแล้วนะคะเรื่องราวของลูกสาวพญานาคที่ถูกทิ้งไว้และได้ไปอยู่อาศัยในซากคางคกจน2 ตายายได้นำกลับไปเลี้ยงดูถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ